มากินข้าวน้ำกันจะว่าท้องข่อยเป็นอหยังดอก3-4 มื้อนี่หรอกเป็นท้องผูบ่ออกจ้าเทียมแม่จันจะว่ามันเป็นหยัง ของข่อยคือบ่เคยเป็นจังเที่ยเราข่อยขอเข้าห้องน้ำซะเด้อเจ้าห้องน้ำเจ้าวิสัย โอ้ยของน้ำที่พุ่นไปเข้าเลยพุ่นไปมึงกันนะมันตายข้าวน้ำเลยบ่มีคุณเพียงใด อันนี้ไงเดี๋ยวบ่ออกแม่ ฟ้าใสว่าเป็นนางสาวไปแห้งเป็นนางเอากินสมากซะไม่แห้งแป้งข้าวหมากนาราท้อนบ่แมนแซ่บมันหอมมันหวานของเพิ่นน่ะ แมนของเพิ่นน่ะเซฟหอมแล้วข่อยขอเข้าห้องน้ำอีกนะเด้อข่อยเป็นหูอยากเข้าห้องน้ำอีก กับไปเข้าติล่ะอันไข้แน่แล้วนี่ท้องสงสัยกินข้าวละหมากคนนี่ละท้องก็ดีขึ้นโล่งดีคืออย่างนี่ตัวกินข้าวละหมากแป้งข้าวหมากนราธรสูตรโบราณอัตราส่วนแป้งข้าวหมาก1 ลูกต่อข้าวสารเหนียว1 กิโลกรัมอย่าลืมพิจารณากดตะกร้ากันนะครับ